สวัสดีครับตามไล่ปีนี้นะครับเดินเข้าหมายเข้าสะพานมาก็เจอฝูงเต็กเล้งฝูงใหญ่เลยครับใครก็ได้ช่วยเอาขึ้นมาทีฝูงเยอะฝูงใหญ่ขนาดนี้อดใจไม่ไหวครับขอตีเต็กเล้งก่อนเลยครับตีเต็กเล้งใช่ว่าจะตีกันง่ายๆนะครับมันไม่ได้กินเหยื่อง่ายๆนะครับแต่ก็ยังดีครับมีฝูงเต่าเข้ามาผสมโรงด้วยนะครับก็เลยจัดเต่ากันมันเลยนะครับ เฮียฝูงปลาเยอะบรรยากาศดีอย่างนี้เฮียตกที่ไหนกะ วันนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือป้าตู่แสมสารครับ